ไอ้นี่มันที่ทะเลทะเลเห็นไปหมุน2 รอบแล้วน้ำหรือพี่มาขบอขี้เลยกินอะไรวันนี้ฟาสต์ฟู้ดนะขับรถรอบเมลเบิร์นสุดท้ายมากินเฟสฟาสต์ฟู้ดอะไรก็ไม่รู้ดูโอ้โหจอดร้านอาหารดีๆไม่แวะเป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยไม่แวะแวะปั๊ม BP เฉยโอเคอีจีลองเดี๋ยวไปต่อนี่คนจริงเอาเบ็ดมาแต่ก็ไม่ตกสุดยอด